วัสดีครัสวัสดีคบรัสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแฟนบอยอุ้ยวันนี้มันสาแก่ใจนะเฮ้ยนี่มันมันยกยิ้มแก้จริงสาอีกแก่มันใช้ในเอาจริงๆในสามคู่เนี่ยอีกคู่นักกีฬาเนี่ยเราดูแล้วมันมีแววทางลงได้สวยที่สุดสุดถูกอันนั้นก็คือเห็นแววมาตั้งแต่แรกเลยว่านางลงสวยแน่คู่นี้อะไรอๆใช่ย่างเงี้ยอืแต่มก่อนอื่นก่อนจะลงสวยเราต้องลงเรียนพิเศษกันก่อนอุ้ยต้องเรียนพิเศษเพราะเรียนม.6เดี๋ยวต้องสอบเข้ามหาลัยอีกเนาะใช่เราจ่ายค่าเรียนพิเศษให้โกสองจบต้องซึ่งต้องมาลงนี่ค่ะทางนี้ค่ะใช่แล้วเก่งมาเดี๋ยวเราซื้อก ไปซื้อปุ๋ยมาใส่ส้มด้วยเพอส้มลูกโตเกินไปแล้วจะกลายเป็นเออ ส้มโอแล้ว โหคุณพ่อครับคุณพ่อสอยส้มหล่นบาทได้แบบอีกนิดเดียวอ่ะอีเอานั้นกนิดเดียวจุกเลยค่ะเออคืจงใจอถ้าขยับองนะศาอีกพ่อจงใจนิดนึงคือ0,000เลย อีกนิดเดียวจะร้องดังมาก อืมอุ๊กอุ๊กพ่อไม่เฟรนลี่เลยอ่ะเขาไม่พ่อเป็นเป็นที่ความหงุดหงิดแล้วก็เป็นความเป็นอย่างนี้หงุดหงิดอืดูแล้วขัดใจมดูแล้วไม่มีความเป็นพ่อสักนิดนี่พูดตามตรงแบบนางคือจอมบงการน่ะอืมไม่รู้สิไม่แต่คือส่วนตัวต่อให้แบบดุกับลูกแต่ว่ากับเพื่อนลูกเขาไม่ควรจะตึงบ้างวะไม่รู้ว่าคือตึงได้แต่แบบทำให้มีความมีมันเหมือนกับมีมีมีอะไรมากกว่านี้ไม่รู้สิความรู้สึกก็แบบเหมือนกับแบบเหมือนลืมบทอ่ะมันเพิ่งนึกออกอ่ะอาจจะไม่อยากให้มาสนิทกับลูกหรือเปล่าแบบเกเรอย่างนี้มันไม่ไม่หรอกเกี่ยว แต่ในความคิดในความรู้สึกลุงอ่ะนางไม่ได้ตึงนะแต่นางเป็นคนแบบนั้นน่ะอืมเป็นคือคนนางก็พูดปกตินะอ่าโกมันไปเรียนพิเศษที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขาก็ตอบปกติอ่ะแต่แค่ไม่เฟรนคือถ้าคนลี่เฉยตึงอ่ะมันจะต้องบอกว่าจะอยากรู้ไปทำไม อ๋อโอ้ต้องวีนต้องวีนถูกโอ้ปะอ่มันาคือคนถ้าคนมันไม่อยากให้คบอ่ะไม่อยากให้ลูกมาสนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะอยากรู้ไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยอืมหรือไม่ก็อ่ะต้องพูดแล้วก็เขาสนใจการเรียนไม่ได้เที่ยวเล่นไปวันๆหนึ่งอันนั้นแขวะอะไรอย่างเงี้ยคือค่ะลุงไม่ใช่ต้องค่ะมีการอันนั้นแขวะค่ะต้องมีการแขวะประชดประชันใช่ไงหมายถึงว่าถ้าไม่ชอบอ่ะนึกออกอ๋ปะอ แต่คือบุคลิกเขาเป็นแบบนั้นนะเห็นไหมล่ะคราวที่แล้วที่ตื่นลงมาแล้วมาเจอนางก็หน้าตึงอย่างนั้นอ่ะ 4 ทุ่มเดี๋ยว4 ทุ่มขึ้นไปนอนได้แล้วนะมันดึกแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เดินไปเลยคือเขาก็ไม่ได้แบบว่า คือหมายถึงว่าไม่ได้เป็นคนที่ขี้วีนน่ะแต่บุคลิกเขาเป็นคนอ่ขี้วีาดูเหมือนคนขี้วีน อืมแล้วแต่สอยรังนกเหมือนดุออกมาบ้านคนอื่นเขา เออแล้วก็ไม่เก็แล้วบด้วยนะสอยทำไมก่อนประเด็นกลัวคือไม่นกมาทำเห็นว่ามีรัรังงนกก็เออเขาแล้วสอยกำลังมาลรังนกซะหน่อยงต้นไม้ทำความสะอาดต้นส้มแล้วไม่คิดว่ามีลูกนกอยู่ตรงนั้นแล้วคือสมมุติหรังนกรือมีใครอยู่ก็อยู่บนต้นไม้คือมันไม่ได้อยู่บนท่อแอร์หรือไม่ได้ไปอยู่ริมหน้าต่างอ่ะคนสมัยก่อนน่ะเขาไม่อยากให้มีอะไรอยู่ไงเห็นไหมล่ะมีรังอะไรก็ไปสอยทิ้งหรอเออคนสมัยแบบเขาปลูกไว้ในบ้านอ่ะต้นไม้อ่ะเขากลัวจะไปทำว่าต้นไม้ให้ต้นไม้ไม่นกมาเขาเสียนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้แล้วไม่ให้นกก็สอยทิ้งทำรังให้หมดไม่มีใครทำรังให้ต่อมาทำรังอืมขนาดหลังคอมเพรสเซอร์แอร์มีอะไรก็รื้อหมดอะมดนกลงอะไรมาทำรังก็เหลือก็ออกคอมเพรสเซอร์มันเข้าใจได้ไงแต่เดี๋ยวนี้นกเอมันบนต้นไม้อเลยฉันก็เลยแบบอะไรวะเอออ่ะมีไม่เป็นไรสมัยก่อนอ่ะมีอยู่บนต้นเฟื่องฟ้ายังไปถือออกมาเลยอ่ะไม่เป็นไร move ค่ะ move อืโมมวันนี้ต้องบอกว่าเรียลมากอาการตื่นตระหนกหลังจากที่เรียกนะปากโดนมีการกันจุบกันอ่าปากโดนเลยเหรอมีการจุบกันเจ๊เคยเหรอก็ไม่เคยแต่แบบเคยจินตนาการ อ๋อ อ๋อเรียวด้วยคเอวามด้วยการจินอตนาการอย่างนี้เหรอใช่รับทราบใช่ค่ะใช่อ้าวแต่ว่าน้องเล่นน่ารักมากเลยนะเข้าใจเข้าใจเลมันสัยมผัสอ่ะแล้วแบบ ได้เลยแบบมันคงสับสนไปหมดแต่แล้วคือทุกวันเนี้ยเอาจริงนะโกรธหนึ่งชอบหรือยังหรือโกรธหนึ่งมันก็คือมันแค่รู้สึกว่ารู้สึกดีด้วยหรอชอบแหละลุงว่านางน่าจะรู้ตัวแล้วแหละว่าตัวเองใช่ ชอบตอนที่โกสองมันหายไปเรียนพิเศษนั่นแหละอืมแต่ในความคิดถึงนั้นมันก็ยังเป็นความกลางๆอยู่ดีอ่ะมันก็ไม่ได้แบบความรู้สึกคิดถึงอีกแบบอ่ะมันคือรู้สึกว่าค่ะคิดถึงแบบอะไรขาดหายอ่ะเออคือเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่แบบน่ารักนะคือถ้าอืมมันคือความรักที่แบบดีอ่ะเหมือนมันไม่ได้ท็อกซิกคือมันไม่ได้ต้องการเรื่องอย่างอื่นเลยมันแค่ปรารถนาดีรู้สึกดีด้วยอ่ะอืมอืมอืมมันเป็นแต่ความรักที่มันแต่มันน่ารักมาก
ใช่แต่มันก็เรียวในยุคสมัยของมันด้วย คือใช่ สำหรับโกหนึ่งนะเฮ้ยโดนจุ๊บอย่างเงี้ยมันจะแบบผู้ชายชอบพูดผู้ชายอ่ะมันจะ เอ๊ะยังไงวะแล้วก็มาบอกไม่ได้ตั้งใจขอโทษโอเคว่าขอโทษก็จบไป แล้วก็เออก็ก็คือจบแล้วอ่ะ อืม แต่ทางนู้นน่ายังคิดว่านี่โกรธไง คือทางนู้นน่ะก็ขอโทษไปแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วว่ายังชอบอยู่ก็เลยไม่กล้าสู้หอืน้ามากกว่ามคือขอโทษเพื่อให้ทางนู้นหายโกรธแต่ตัวเองอ่ะเอาความรู้สึกคืนมาไม่ได้ไง ใช่แล้วคำว่าไม่ได้ตั้งใจอ่ะไม่จริงไงโกเออหกเขาใช่ความไม่ตั้งใจของนางคือไม่จริงนางทำไปเพราะนางตั้งใจไงอืมอืมแต่แค่คือโกรธนางขอโทษโกรกูธหนึ่งอะไม่ได้ตั้งใจอยากให้เพื่อตั้งใจปะที่จะให้เพื่อที่จะให้โกหนึ่งอ่ะไม่ได้คิดอะไรเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองทำไม่ได้ไงทีเนี้ยอืมแล้วก็เลือกการหลบหน้าเขาเลือกวิอืธีการหลบหมน้าตอนแรกยังคิดว่าโกสองอ่ะโกอะไรวะโกหนึ่งไม่อยากให้พูดคำว่าไม่ตั้งใจอืมคือโกหแต่นึ่งเป็นพอพอเมื่คนที่แบบอกี้มาเฉลจบแล้วจบยไงอือืมมนางอ่ะมันนางไม่นางไม่พอใจเรื่องหายนั่นแหละตั้งแต่คราวที่แล้วเลยไม่เห็นเลยเหรอที่ใชนางพูด่ใช่นางเคยพูดไงที่หายไปคราวที่แล้วอ่ะมีอะไรก็ต้องบอกก็ยังไม่ทุกเรื่องโกรธไงมีอะไรก็โกรธให้บอก อันนี้ยังไม่โกรธเท่าตอนจุบกันเลยเออเออก็นางก็บอกแล้วไงอันนี้โกรธจริงโกรธมากด้วยโกรธเครื่องจักรยานเลยอะเออโกรธจน่านแบบว่ากลัวเนาะฟาโกรธดไอเนี้ยน่ากลัวนะฟาดเก้าอี้เอ้ยฟาดอะไรวะฟาดอารกำเป๋ามณ์พัดลงบนโต๊ะอ่ะเออที่พอเห็นว่าโกสองย้ายไปนั่งตรงนู้นน่ะนางโกรธแรงนะเป็นคนโกรธน่ากลัวนะเอาจริงโกรธจนเพื่อนแบบว่าหนีกันหมดหนีเลยอ่ะเอออืจริมงแต่นอกจากการโกรธของนางนะอาการพิรุธของนางเนี่ยลุชองชอบโปบอ่ะรเกรสเล่นมากเลยไอชอบนะซีนที่มันน่ารักเนาะออกัสมันถามว่าปากมึงเป็นไรอ่ะแล้วนางก็เอแบบว่าออะไรปากกูเป็นไรเดี๋ยวกูซัดเลย เอ ชออบมากเลยอ่ะจังหวะนั้นน่ะ ขโมนมากอ่ะแต่แบบชอเข้าใจบอ่ะ อารมณ์นะแบบว่าเหมือนมึงจับกูได้อ่ะอืมคือชเอบซีนนั้นออมากเลยอะนางเล่นน่ารักอะนางเล่นแบบอืมนางเล่นดูธรรมชาติดีอะใช่เออแล้วคนที่ทะโมนแบบนั้นนะแล้วพอแบบอาการมันเปลี่ยนอ่ะอืแล้วมันจะมดูแบบเอ็นดู ได้ดูเอมีรู้จัอ บได้เยอะเกินคุณอาตลกอ่ะพอมาอีกคู่หนึ่งอ่าคู่ของนักกีฬานักกีฬานี่จะต้องอาชิเธอเนี่ยเธพูอดกี่ทีเนี่ยหัวแถวก็ต้องแบบมาแต่ไหนแต่ไร คือ โอ้คู่นักโหกีฬาอย่างที่เราบอกแหละคือต่างคนต่างชอบอันนี้เราเห็นเอเราเห็นอนะว่าต่างคนต่างชอบแน่ๆคู่เนี้ยแล้วคือยายแต่คือมันอาชิอะหยอดเก่งมาเออกแต่คือมันไม่พูดกันตรงๆกันคืออาชีมันพูดความรู้สึกในหัวตัวเองหมดเลยที่พูดถึงโกหนึ่งอ่ะ เออที่บอกว่าคิดว่าสองคนนี้น่าจะชอบกันแต่ไม่กล้าพูดเพราะกลัวเสียเพื่อนอ่ะนี่คือความเอรู้สึกตัวเองอเลยที่พูดออกมาถูกแล้วมีคนดีเทโอ้คได้ไงเออเอแต่ดันอีกคนอนึงก็รู้ไงอืมอะไรนะมีมีคนมาน่าจะมีคนมาชอบเยอะนะชอบใครหรือเปล่าอือืเมมีคนในมใจหรือยังเห็นโยบอกนหินถามทางโยสุดนหินมากแล้วพอเขาบอกว่าไม่มีนะยิ้มยิ้มแฉ่เลยเห็นปะงผันไส้เนาะเดี๋ยวก่อนนะ โดยเฉพาะฉากนะไม่แค่จะบอกว่าไอฉากที่สุดท้ายที่เขียนไว้ว่าถ้าชู3 คะแนนจะบอกจะบอกชอชอบเนี่ยบอืมตกลงเนี่ยมีจะเปลี่ยนข้างหรือเปล่าคือใช่ลายมืออาชิหรือเป็นลายมือของออก้าเป็นลายมือของออก้าต้องอออก้าอกก้าสิออก้าเขียนต้องทับให้อ๋อออก้าออออก้าก้าเพราะว่าเขียนเขียนทับกลับมาไงให้ก็เลยแค่อืมจะถามว่าพอชูเสร็จแล้วอ่ะใครจะเป็นคนบอกก็กล้าว้าไงยไม่หรอกทำไมลุงว่ารหัสมายิ้มให้ทีลุงว่าหนึ่งเลยอาจจะไม่ได้บอกกันแล้วด้วยเอซ้ำมันบอกอแค่นี้ด้วยการก็พอแล้วกระทำไปแล้วบอกด้วยการชูตลง3 แต้มไปแล้วไงแล้วก็หันมายิ้มอืก็โอ้คือไม่ถ้านะยชูตลงคือกูจะบอกชอบเอ้ยเราจะบอกชอบใช่ไหมล่ะถ้าชูต3 แต้มลงจะบอกชอบอาชียื่นมือแล้วนะแต่งค่ะอย่างเอเงี้ยเหรออไม่แต่ถ้าหนุ่มเป็นอาชีพมันจะแบบว่าอืมเอาจต้องบอกริงเหรอๆคือเพราะมันแบบงึกงักคืองึกงักเห็นแค่นั้นนะต่อให้ชูตไม่ลงนะก็ให้อยู่กูดีก็ดีใจตายห่าแล้วนึกเอออกปะ อาชีพอมันจะบิดยังไงเออแล้วคือคือกูสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่ากูชอบมึงนะอืได้เลมยนะต่อไปชุดไม่ลงก็ไม่เถอะพอชุดลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำเหมือนในคลิปในโซเชียลตอนนี้ไง
อเสร็จปุ๊บเขินอายแล้วก็สะบัดหน้าทีนึงกลายเป็นมีผมเปียสองข้าง แล้วก็ยืนยิ้มภูมิใจอย่างนี้เหรอ ว่าฉันสวย ก็คือคู่เนี้ยคือแบบไม่รู้สิมันน่ารักเนาะมัน ไม่อาชีนางอ่อยเก่งมาก ก็หาแฟนรวยสิ อืม เออ เฮ้ยแล้วฉากเป็นไงล่ะ ตัวเหนียวอ่ะอย่ามาโดนนะตัวเหนียว แล้ว ล่อให้ มัน เขา คือ วิ่ง อ่อย เอา ให้ มา เขา แกล้ง เออมันคือการอ่อยให้ เอา เขาแก เนื้อ ล้ เอามาแบบมาแตะตัวอะไรอย่างเงี้ย เออ มันร้ายจริง มันไม่เบาไอโม่นเนี่ยมันไม่เบา ชอบคู่นี้มาก ชอบแล้วไอไม่รู้สิวันนี้คือมันกลายเป็นว่าฝั่งเมะอ่ะมันเป็นไอเด็กผู้ชายที่แบบเราตอนเราอยู่มัธยมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เขาขี้แกล้งไง ขี้แกล้งหรือถ้าชอบทำให้เขิน เอ อีก อ คนที่แอบชอบมันก็เขิน จริง นางรู้ไงนางรู้ ไอเด็กผู้ชายพวกนี้เดี๋ยวแต่ว่าคู่จดหมายไม่รู้ไง จดหมาย คือ เนี่ นะ ย อย่างที่ลุงพูดตอนหลังไมค์เนาะว่าเราอะไม่รู้ว่าตัวออก้า เอ้ย ออ อ กั อ สอะ กัส อืม คาดหวังไว้ไหมว่าคนในจดหมายอะ จะเป็น จะ ใคร เป็น จะเป็น ใคร ใคร เออ ในหัวนางเราไม่รู้ว่า เอ หัวนาง อ จินตนาการว่าอยากให้คนในจดหมายเป็นคนนี้ อืม หรื หรือ อ เปล่า เป็น คือ เป็ ถ้านางจินตนาการแบบนั้นแสดงว่านางอะก็รู้สึกกับอีกคนนี้เหมือนกันไง เออ นึกออก แต่ ปะ อันเนี้ย แต่ แอ ถ้า บรู้สึกว่าไม่รู้อะไรเลย แต่ ไม่ได้ ถ้า คิด สม อะไร มติ เล ว่าย กว่า นางแค่จินตนานางไม่ได้มีไอชื่ออะไรนะเติ้ล อืม เติ้ลอยู่ในช้อยส์ของนางเลยอ่ะ อืม มัน แต่ ก็ ว่า จะเป็นความ นาง รีแอคออกมาอีกแบบหนึ่งทีเนี้ย มันจะได้รีแอคออกมา มั อี น กแบ อา บ จจะแบบว่าปุ่มยิ้มเนี่ยวันที่ยิ้มได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ อะ ย ไรอย่าง แต่ นี้ สิ่งหนึ่งคือบทเขาไม่เคยพูดนะว่าแบบผู้หญิงในจดหมายจะเป็นใครเขาไม่เคยใช้คำนี้ไง ใช่ เพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าตั มั วน ก็ กัส เดา น่าจะแบบโอเคอ่ะถ้าจะเปิดมาเป็นเติ้ล ไม่ เขา ได้ ก็ค ติ ง ด จะ อะไร ไม่ได้ เป็นใคร ไม่ ก็ นาง ได้ เคย ไง พูดนางเคยพูดว่านางเค เห ย มือน พู จะ ด เป็นแบบว่าสาวคนไหนไหมหรือเปล่า นา วะ ง อะไร เค อย ย ย่าง พูด งี้ ว่าสาว ประมาณ คนไหน นั้น ถูกนาง อื เคยพูด ม ลุงถึงบอกว่าในหัวของออกัสแต่เราไม่รู้ว่า อย่าง เป็น ที่บ ผู้ อก หญิง อะ หรือ ช้ ผู้ อยส์ ชา ของ ย นางอะ accept ได้หรือเปล่า หรืออะไรยังไง มี ก็ อะไร ยังไม่ บ้า รู้ งอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่เนี่ยคือออกัสเนี่ยคือไอ้เต้าบ้าไอ้เด็กผู้ชายบ้าที่แบบ เอาเอาจริงออกัสเนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นได้เลยนะ ตัวนี่คนนี้แหละที่ เอ จะ คือ ช หน้า อบ ตาหน้าตาคือตัวท็อป ใช่แล้ว อืม เราไม่ได้เป็นค ไม่ น แล้ ที่ ว แบบ ทำตัวแบดๆหน่อยไม่ต้อง แบ ไม่ได้ตั้ง ด ใจเรียนมากอะไรอย่างเงี้ อัน ย นั้นเขาเรียกแบดเหรอ ไม่คือ นี่ นา นะ ง น่ะแค่ไม่ตั้งใจเรียนเฉ เอย อ อันนั้นไม่ได้คนเรียกไม่ได้ ไม่ เรียก มั คน นแบ มั ด น นะ แบบนั้นนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นคนที่แบบว่าแหกกฎบ้างอะไรบ้าง อ่า เช่น เขาไม่ให้เขาไม่ให้เอาเสื้อออกนอกกางเกงก็จะทำเขาไม่ให้เอาตัวหนีบกระเป๋าฉันก็จะหนีบแฟ แต่คือ ชั่น นางจะ แฟ เป็นแบ ชั่ บ น นางจะเป็นความตัวท็อปที่แอบอยู่ เพราะว่านางไม่ใช่นักกีฬา แล้วก็นางก็ไม่ใช่หั เอ วหน้าแก๊ง อ พี่โกะแต่ว่านี่แหละ ใช่ เป็นตัวยอดที่ซ่อนอยู่ ถูก แต่ แล้วเนี่ยมันจะดังในหมู่ของสาว เออ ๆอะไรอย่างเงี้ แต่ ย สังเกตไหมวันเนี้ย หลังจากที่เริ่มมี participate กับเพื่อนๆ เติ้ล อืม มีความสวยขึ้นมาทันใด มาก หลังจากที่โกสอง attack เข้าไปหนึ่งที อืม ไม่แล้ แล้ว ว คื จา อ กนั้นมาวิธีการเห็นฟิลเตอร์ที่เราเห็นมันเปลี่ยนไปเลยทันทีโดยอัตโนมัติ คือ อะ เล่นเขิน จริ เล่ ง นหลวยอ่ะ เอ นางทำ อ ได้นะแล้วน้องชื่ออะไรนะคีตัน ติตัน กีตัน น้องทำยังไงให้หน้าเด็กได้ขนาดนั้น จริง Baby Fat คือแบบ เหมือนเด็กม คื หนึ่ อง อ่ะ มัน คือ ไม่ใช่เด็ คื ก อ มันไม่ ห ใช่ นู เด็กมปลาย หนู อ่ะ อยู่ป .6 ก็เชื่อ คือ จริง คี มา คี ก ตันจะสามารถเก็บชุดนักเรียนมาได้อีกนานในช่วงชี เอ วิตนี้ อ คือดู หนูจะเป็น ถ้า ชีม เอา อน จ ส ริ อง งได้เลยนะ ๆ ลู ถ้าก ไม่รู้อายุอ่ะ ลุงคิดว่านางเด็กสุดในกลุ่มนี้นะ ในกลุ่มแก๊ง เอ ส้ม อ นะถ้าดูแค่หน้า จริ ดู ง แค่หน้านางอ่ะ อืม เด็ คื ก อ มาก นา แล้ว งหน้าเด็กมาก เพราะ Baby Fat นางอ่ะ แบบทำให้ เอน างดู อ เด็ก ดูเด็ก ไม่แต่ มา ตอนที่ ก เราไปเจอตัวจริงตอน first EP อะ อืม อืม น้องคือแบบหน้าหล่อคมมากเลยนะ อื แต่ ม พอมาดูในจอแล้วแบบ อันนู้นมี Baby แต่ง Fat แต่ง คือ ห แบ น้า บ ขึ้นมาเยอะขึ้นไงคุณ ก็เป็นไปได้ ก็ เก เป็ ร่ น ง ไปได้ ขึ้น เพราะว่าในเรื่องมันต้องแต่งใสๆ natural อื natural ม ถูกไหมล่ะ นี่แหละแล้วพอเราเห็นอย่างเงี้ยคือ แล้วคือกล้องอะจับเยอะจับเติ้ลเยอะ อืม มันยิ่งทำให้เราเห็นว่า อืม เติ้ลอะอาการออกแล้วยาย
กัสก็ชอบไปแบบนู่นนี่นั่นเขาอะ เออ ไม่แต่มันคิดไม่ถึงว่าจะมาอยู่ก็บอกเลยไง เอเพราะ อ เพราะเราคุยกันมาหลายรอบนะว่าคู่เนี้ยจะเกิดยังไงวะ มันคือเราอย่างที่เราบอกนะคู่นี้คือมันยังไม่มีวี่แววว่าไม่มีมันจะมาสมันนิทไม่มีอะไรกันที่จะ ได้ อินเตอร์เซปแล้วกันจะทำให้ได้เลยอ่ะ เขารู้สึกกันได้อะไรอย่างเงี้ยคือฝ่ายหนึ่งอ่ะเรารู้ว่ามันรู้สึกเนาะไม่งั้นมันไม่ส่อืงจดหมายมาแต่อีกมฝ่าอืมยหนึ่งมันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไรเอกันเลยอ กับคนนี้อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะนั่งอยู่ๆก็มาอยู่ข้างกันก็เถอะเราเขียนเองแหละจดหมายเออ แรงมาก คืออะไรที่นำไปสู่การพูดวันนี้วะเออเอเอาจอ เอริงๆนะอเอาจหรือว่าโกริงๆนะในสองในแล้วโกยุคสมัยสองอ่ะนั้นน่ะมันยากมากนะที่จะเอพูดอะไรอ แบบนี้ออกมามากมาเออกมันต้องแบบมากเพราะว่ามันต้องยังไม่จับได้คาได้ยอมรับหนังคาในสังคมเขาไงว่าแบบใชเหมือนกับแบบเห็่นยัดกระดาษเนี้ยถึงจะเอค่อยมายอมอรับว่าถูเราเขีกยนเองอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันก็คือแอบมีความแปลกใหม่ใช่คือจะคนที่จะกล้าพูดอะไรแบบเนี้ยคือต่อเมื่อมั่นใจมากเลยนะว่าอีกคนหนึ่งรู้สึกเหมือนกันน่ะเออก็คืออ่ะคือการแอบชอบเพื่อนน่ะมันแอบมีชอบมาทุกยุคเพื่อนเพศเดียวกันด้วยเราต้องใช้คำนี้อืด้วยมันมีมมาทุกยุคทุกสมัยแต่ว่าสมัยนั้นนะมันยากมากที่จะพูดออกไปอ่ะถูกับอืมเพื่อนกเพศเดียวกันน่ะอย่างน้อยเต็มที่บางทีเก็บเป็นความลับตลอดชีวิตด้วยจซ้ำอ่ะริงถูกจริงถูกคือถ้าเอถ้าอเป็นเพื่อนต่างเพศอะมันยังพูดได้มันพูดง่ายกว่าต่อให้เอเขาปฏิเสธอก็แค่นั้นจบอืซึ่งส่วนใหญ่มอ่ะไอแอบชอบเพื่อนมันมักจะมาเฉลยวันสุดท้ายวันปัดฉิมกันเออเฉลยด้วยเสร็จแล้วก็การแปะบายบายสติกเกอร์ เออ จังหวะแปะแล้วก็สติกเกมีเขียนอร์เออเอก็มีอเขียนเสื้ออันเนี้ยคือเล่นซะเปิดเทอมวันแรกเลยมั้งใช่เปิดเทอมวันแรกของม.5ใช่ไหมมห้าเทอมสอง เออมมาห้าเทเทอมสองอมสองแต่โอ้โหบรรยากาศมันได้นะจริงๆคือฝนตกอ่ะแล้วอยู่กัน2 คนป้าว่ามันบรรยากาศมันได้แล้วอ่ะแต่ไม่รู้ไงว่านางไปโดนตัวไหนมานะถูถึงแบบก เลือกที่จะพูดเอวันนี้ออ่ะใช่คือมันไม่ได้มีเอาจริงๆคือมันไม่ได้มีความโรแมนติกนำมาก่อนอืนะมก่อนเอที่นางจะอเข้าประโยคอย่างนี้อยู่คือเขาเรียกอะไรนะทำเวรกันอยู่อ่ะเออ แล้วไม่หันไปเห็นก็แต่ถ้าเราว่าเขาไปเจมองในภาพอกระดาษพยายามปุ๊บพูโยงให้ดเลยเข้ากันนะคือมันเป็นโอกาสเดียวที่อยู่2-2อ่าใช่ไม่ก็เป็นมีโอกาสไปได้ในห้องเรียนอยู่แล้วแล้วแสอยู่ดีนั่งดงว่าเรียนโดยภาพรวมทั้งหมดมันก็เป็นไปได้นะแต่ส่วนตัวมองว่าซีรีส์แล้วก็ถ้าเป็นนิยายเนาะคือเลือกทำมาที่เหมาะสมเว้ยอืนึกย้อมนกลับไปโดยสมัยมปลายอ่ะความสนุกความทุกอย่างความพีคของมปลายมันจะอยู่ที่ม 5 เทอม 2จริงๆนะเพราะม 6มันจะเข้าโหมดเรียนหนังสือเว้ย นึกย้อนกลับไปตัวเองสนุกสุดแล้วก็แบบประสบการณ์ชีวิตนู่นนี่นั่นได้ทำนู่นนี่นั่นมากคือม 5 เทอม 2จริงนะจะบอกว่าลุงสนุกทุกมอ เนี่ย เพราะลุงไม่ได้คนตั้งใจเรียน ก็จริงว่ะม.5เหรอของคือแบบฉันจะไปดูคอสนุกนเสิร์ตกับตอนมอยู่ต้นไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนหรือไปเที่ยวกับเพื่อนคือม 5 เทอม 2แล้วม 6จะเริ่มเก็บตัวแล้วเริ่มแบบเริ่มอ่านหนังสืออะไม่หรอกคือเอาจริงๆถ้าเกิดว่ามันไม่พูดตอนมเนี้ยมันอืมจะไม่มีเวลาแล้วเพราะเราไม่รู้มันจะไม่ว่าหลังจบได้แล้วม .6 ถูไปกอ่ะอ่าจะได้อยู่ด้วยกันจะได้เจอกันหรือเปถูล่ากอืมแล้วยิ่งช่วงนั้นยุคนั้นน่ะอย่างที่รู้อ่ะเนาะมันติดต่อกันยากอ่ะอือือืสมมติว่าคนนี้มไปเรียนมหาลัยที่จังหวัดนี้อีกคนนึงไปเรียนมหาลัยจังหวัดถูนู้นแล้วการกติดต่อคือมันจะขาดหายเลยอืมมันคือจบกันน่ะถูกคือถ้ายุคอืนั้นน่ะคือมเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลังจากนี้เพื่อนจะไปเรียนที่ไหนอ่ะใช่ยากมากเลยนะที่จะรู้ว่าเพื่อนจะไปเรียนที่ไหนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเบออืร์โทรก็มีแค่มเบอร์บ้านนะไม่รู้จะโทรยังไงใช่อืมแล้วคือเพื่อนไปเรียนที่จังหวัดนู้นไม่รู้ว่าเบอร์อะไรด้วยเพราะมันย้ายไปอยู่หออยู่อะไรก็ว่าไปมหาลัยถูกถูปะกมันยังไม่มีโซเชียลแบบนี้เนาะถูกมันเลยทำให้การเรียกอะไรอะเสน่ห์ของการเขียนน่ะ EP เนี้ยมันก็เลยใช้ชูการขึ้นมาเขียนเยอะอืมอืมเขียนของคู่นักกีฬาอย่างเงี้ยเออเขียนอ่แล้วก็เขียนเขียนของคู่นี้เห็นชัดๆมาคู่นี้ก็นานแล้วเขียนจดอะไรอย่างเงี้ยหมายอ่าจดหมายนี่มัเอนมานานแล้วอเนาะมันแล้วคู่เริ่มจากการเขียนมานานที่เขียนขอโทษกันคู่ส้มนี่อืก็เขียนกันเหมมือนกันเนี่ยมันเลยแบบมันอินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะสื่อความรู้สึกได้เยอะในสอืมมัยนั้นการเขียนอย่างเงี้ยมันอย่างของคู่นักกีฬาเนี่ยมันจะแบบค่อนข้างจะเอฟเฟกต์เนอะเออพอเห็นปุ๊บเอฟแล้วแบบเฟกต์มาก โอ้โหแล้วคือเชื่อว่าตัวของก้านเนี่ยมันแอบพลิกดูข้างหลังแหละเหมือนที่เราคิดกันนะว่าลิควิดใช่ เออไม่ก็ส่องเหมือนที่จุกว่าคือมันเห็นน่ะเอาง่ายๆถ้าไปเอส่องแดดอมันเห็นเห็นแล้วเห็นหรือไปพลิกดูด้านหลังมันก็เห็นอยู่แล้วอืมนางก็รู้แล้วนางก็คงพอเดาได้แหละ นางก็ชอบยิ้มมุมปากข้างหนึ่งนะที่ว่า
แล้วเนี่ยแล้วยิ่งพอเนี่ยแล้วยิ่งอีคู่โกหนึ่งโกสองเนี่ย มันทำให้เห็นว่าความคิดถึงมันมีค่าขนาดไหนเนาะมันมันทำงานสำคัญมากเลยนะ มันทำงานในชีวิตของคนยุคนั้นมากเลยอ่ะมันติดต่อไม่ได้มันไม่ได้ทำยังไงแล้วเราเป็นมันไม่แค่เด็ก รู้มันไม่รู้ความเคลื่อนไหวมันไม่รู้อะไรเลยมันไม่มีอะไรมาอัปเดตเราได้เลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเด็กม.5คนหนึ่งอ่ะถ้าไปถามอืพ่อเขาว่ามผมจะติดต่อเขาได้ยังไงแล้วพ่อไม่บอกอ่ะให้ทำยังเอไงอ่ะได้แต่ออืรอแล้วมแล้วไอ้ความรอคอยความคิดถึงมันคิดไปเรื่อยแล้วจากจากโกรธนิดเดียวมันกลายเป็นโกรธเดือดได้เลยเว้ยอืมมันคือสะเพราะมันแบบสมมันอืน้อยใจมมันเริ่มจากการน้อยใจความน้อยใจนั่นแหละแล้วอืพอมกลับมาปุ๊บแล้วยิ่งแสดงปฏิกิริยาแบบนั้นเข้าไปอีกกูคิดอืมถึงมึงมาตั้งนานตั้งเท่าไหร่อะไรขนาดไหนอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆมึงมาทำตัวแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วเอาเค้กส้มต้นกกมาให้แล้วไม่ยอมนั่งกินข้าวด้วย มันคือโกรธนะต้นกกจริงๆนะนั่น ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้แต่มันแต่ว่าเห็นเหมือนอ่ะปุ๊บมัน มันเหมือนเลยคือแบบนี้เลยเค้กต้นกกสมัยนั้นน่ะ เธอสองคนนะบ้านอยู่กรุงเทพไม่รู้เหมือนไม่รู้หรอกเพราะฉันกับรัวพวกบ้านนอกเวลาพ่อแม่ขึ้นกรุงเทพต้องซื้อเค้กต้นกกไปฝากมันอร่อย แรงป้านี่ยังแต่ไม่รู้จักมึงมากินเลยนะจนเค้กต้นกกที่มาเรียนกรุงเทพนะมหาลัยอะอ๋อเหรอเอเอออไม่รู้จักในตอนมันเลยถึงมาเรียนมหาลัยเนี่ยเพราะว่าแม่ต้องนั่งรถไฟมาหัวลำโพงแล้วร้านต้นกกมันอยู่ตรงหัวลำโพงมันมีแถวหัวลำโพงป้าสองสามย่านหัวลำโพงอะจำไม่ได้แล้วอ่ะแม่จำไม่ต้องซื้อได้แต่ตอนสมัยลุงอะลุงกินแถวท่าพระจันทร์อ๋อมันมีแม่ก็ต้องซื้อมาขายตรงแถวหรอตรงท่าเรือตรงไอ้นั่นน่ะตรงท่าพระเขาเรียกอะไรนะขายพระเยอะๆอ่ะตรงแถวนั้นน่ะ ไม่รู้แหละอ่าสมัยอ่าก่อนสถ้ามัยก่อนถ้าประจันลุงเนี่ยลุงจะกินแถวนั้นแต่คนที่ใช้พร็อพเป็นเค้กส้มวันนี้เนี่ยใจร้ายมากคือตอนนี้คืออยากมากอยากแบบคือต้องไปหากินให้ได้อ่ะแต่มันหาไปค่ะแต่มันขึ้นชื่อจริงๆเนาะเค้กส้มอืต้นกกสมมัยนั้นน่ะคือมันดังมากดังในหมู่วัยรุ่นนักศึกษาเลยอะสมัยนั้นน่ะใช่แล้วมันดีอ่ะมันเออรู้สึกอ่ะมันดีจริงใช่เห็นแล้วแล้วรู้สึกเขาฉลาดใช้เป็นเค้กส้มมานะเด็กส้มไงเพราะปกติแล้วอ่ะถ้าดูอ่ะเรื่องเนี้ยเขาจะใช้ส้มในการง้อเนอะปรับอืมความสัมพันธ์ตั้งแต่อีพีแรกๆละแล้วก็เข้าอันเนี้ยมาใจได้นะว่าปุ๊บแม่ให้เอามาใส่ฝากก็เค้กส้มแสดงว่าแม่ทำเองอันนี้คือพูดเลยว่าแม่ทำเองแล้วเราก็เข้าใจได้ว่าอ๋อเพราะมันมีต้นส้มที่ลูกดกเอมากออือะไรอย่างเงี้มยคือคิดไปเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องบอกว่าแม่ทำเองอ่ะบอกแค่ว่าแม่ให้เอามาให้เราก็คิดเองได้แล้วแม่ทำเองแน่เพราะว่าส้มมีอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอืมเก่งนะทำเค้กอ่ะจริง ไม่เบาแต่ว่าคือคุณแม่ก็จริงๆแล้วแม่บอกไอ้โกสองอ่ะซื้อแม่ซื้อต้นกกมา ต้นกกมาแม่ซื้อมาจากกรุงเทพ ตอนไปรับ ไปเรียนพิเศษที่กรุงเทพไงก็ตอนไปรับกลับมาไงก็แวะซื้ออืมต้นกก ซึ่งตอนนั้นพี่โกน่าจะเรียนเดอะเบรน อุ๊ย อ่ะหรือไม่ก็เคมีซันอุ หรือว่าถ้าจะเรียนอาจารย์สมศรีก็เรียนที่โต๊ะปิงปองเนี่ยเป็นโต๊ะปิงปองอยู่ตอนนั้นหรืออยู่ในอาจารย์บ้าตอนนี้ยังมีอยู่หรือไหมนะอาจารย์เผ่าตอนนี้ยังมีอยู่ไหมที่ป้าพูดถึงมาเนี่ยยังมีอยู่ไหมมีน่าจะมีแต่เขาไม่ได้แหละมีแต่ว่าส่วนใหเขาออนญ่เป็นออนไลน์หมดแล้วดีมานหมดแล้วลุงเป็นแบบอ๋อออนไลน์หมดแล้วอะเอที่เห็นหรออเพราะว่ามันไม่สนุกล่าสุดจะเท่าไปเรียนตามห้องหรอกเอาจริงมันไม่สนุกเหมือนสมัยนั้นแล้วเนาะสมัยนั้นคือมันมีนักเรียนหลายโรงเรียนไงมันไม่ได้มีเแค่เพื่อนในออโรงเรียนเราไงอะไรอย่างเพเงี้ยราะล่าสุดจะสมัครเรียนพิเศษให้หลานไงแล้วก็แบบเข้าไปดูเป็นแบบเหมือนกับซื้อชั่วโมงไว้แล้วก็เข้าไปเรียนตามอะไรอย่างเงี้ยตามชั่วโมงก็ที่ซื้ออืมซึ่งมันไม่มันไม่เวิร์กนะเอาจริงนี่แล้วเนาะอืถูมกถูกมันสมัยเราไม่หนุกอ่ะต้องไปแบบเออมีเก้าอี้ต้อกี่ตัวงไปเรียนตามแบบต้องไปแยกกันลงทะเบียนเออเนาะไปเรียนเนาะโต๊ะปิงปว่า องบางทีเก้าอี้ไม่พอก็ไปเอาเก้าอี้มาเองเขารับได้กี่คนจำกัดกี่คนเอะไรอย่างเงี้ยเออออก็ยัดเยียดเข้าไปอืเงิน ต้องไปมต่อคิวหน้าเคาน์เตอร์แบงค์เลยอ่ะเพื่อที่จะต้องจ่ายตังค์ให้ทันใช่ลงเลยซึ่งทีเนี้ยพอเราเห็นอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกแอบกังวลเว้ยเอาจริงๆนะอย่างคือเราไม่รู้อย่างว่าซีรีส์อ่ะจะเล่าไปถึงไหนแต่ว่าพอโกสองเรียนพิเศษแต่ยายโกหนึ่งยังแบบวิ่งเล่นอยู่เลยอ่ะแล้วมหาลัยมันจะป้าจไปยังไงำป้าจำเทรลเลอร์ได้ไหมล่ะว่าว่าไม่ได้โกสองบอกว่านางจะไปเรียนหมออืม โกหนึ่งเลยบอกว่านางจะตามไปเป็นคนไข้ มันชัดเจนอยู่แล้วค่ะ คือนางตั้งใจอยู่แล้วคงไม่เรียนแล้วแหละ คือคือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในยุคนั้นเนาะคือมันคือต้องเป็นเอนเอนทรานทานเนาะอันนั้นเอนทาน มันยา entrance กเนี่ยแล้วมันไม่ติดคือไม่ติดนะเว้ยไม่ติดคือต้องเรียนใช่มหาใช่ลัยเปิดอ่ะ เออคืออันนั้นน่ะเป็นยุคฉันเพราะฉะนั้นมันจะเป็น entrance ที่แบบว่ามี2 รอบ
อ่า 2 รอบแล้วเอาคะแนนของรอบที่ดีที่สุด สอบ2 รอบใช่ไหม 2 รอบคือยังไงมีสอบตรงกับสอบที่อะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่ไม่มีไม่สอบของเดือนมันมีรอบตุลามีนามีรอบอ๋อตุลากับมีนามีนามีมั้งมีเก็บรเออบเก็บคะแนนอใช่ไหมแล้วก็ให้เลือกเอาว่าคะแนนของรอบไหนดีกว่าก็เอาวันนั้น อือืมมแต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าเฮ้ยคะแนนที่รวมแล้วเนี่ย มันจะถึงของคณะติดที่ไหนนี้ไหมนะเออเพราะฉะนั้นเราต้องเอาคะแนนของปีที่แล้วปีที่มานั่งแล้วมาเทียบว่ามานั่งเทียบฉัว่าเอ้ยเรานน่ะได้คณะไหนเราพอจะไปยื่นคณะนี้ได้ไหมใช่ไหมเลือกใช่ลำดับหนึ่งถึงเท่าไหร่นะ1 ถึง 5ป่ะนะสมัยนั้นนะหนึ่งถึงห้า1 5หรือ สี่4วะอันดับไม่ใช่เออเหรอไม่รู้ว่าแต่จำได้ว่ามีเลือกอันดับก็เลยเนี่ยพอเห็นว่าคนหนึ่งที่มันแบบไปเรียนพิเศษอะไรเงี้ยกับอีกคนหนึ่งที่เละเทะๆอ่ะอืเส้นทางตมอนนั้นมันต่างแล้วนะมันต่างใช่แบบใช่เห็นแล้วนะมันแยกมันใช่มันต้องเดินใช่คนละทางกันแน่โอ้คือมันยังดีตรงที่ซีรีส์มันแสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้มีแต่ความสวยงามเนาะของชีวิตของเด็กวัยรุ่นในสมัยก่อนอะไรเงี้ยเนาะๆเอถ้าเกิดอคนตั้งใจเรียนก็คือมันก็มีอนาคตที่สดใสอืมกว่าคนที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนในยุซึ่งคนั้นเนาะใช่คือตอนเนี้ยคือเห็นแล้วว่าอย่างน้อยก้ากับอาชิน่าจะไปกันได้เพราะว่าก้าจะเอาวิกีฬาถูกไหมล่ะแล้วก็ใช่จะเอาทุนนักกีฬาอันเอนั้นอันนั้นคือออย่างที่เรารู้เนาะว่าต่อให้เขาผลคะแนนออกมาไม่ดีก็มีแต่มันโอกาส เข้าด้วยก็เอาความสามารถเอาทางด้านกีอืฬามได้ อืมแต่อีก2 คู่คือฉันเห็นแล้วแบบโอ้โหมันจะไปกันยังไงวะคือมันคนละขั้วเลยคู่นู้นยิ่งคู่นู้นน่ะออกัสกับเติ้ลน่ะเอโอ้ยดูเด็กอเรียนจ๋ามากก็คือเด็กเนิร์ดเลยถ้าฟเติ้ลลิปคือเด็กดีเนิร์ดเลยๆก็คือก็น่าจะมีคนลากเต้นน่าจะลากไปได้หนึ่งอ่ะอืมมันต้องฟิตเลยม .6ต้องฟิตเอใช่อมันคือต้องลากแต่ไปได้ถ้าเกิดอย่างหนึ่งแหละที่บอกก็ไม่แน่หรอกป้าถ้าสมมุติว่ามันลงเอยกันด้วยดีความสัมพันเอธ์กันด้วยดีออาจจะลากกันไปได้อืมถูกไม่อาจจะไปเรียนอยู่มหาลัยเดียวกันแต่คนละคณะไงอ่มนางก็หจะเลือกกมันก็อาจคณะที่คะจะเคี่ยวเข็แนนไม่ต้องเยอะนกันได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราผ่านยุคนั้นมาเราเลยเอาใจช่วยไงว่าคือมันเห็นจริงๆนะว่าถ้าเด็กเรียนกับเด็กไม่เรียนมันมันไปมันคนละทาคือเอาจริงงทางๆเดินมันแยกแล้วอีเด็กพวกเนี้ยมันไม่ได้ไม่เรียนไม่เก่งนะมันมันแค่ไม่เรียนไม่สนใจเรียนเจริงออๆคือถ้ามันสนใจเรียนจริงๆมันก็เรียนเก่งอืมแต่อันนี้ถูกมันไม่สนใจไงอย่างเห็นไหมออกกัสอ่านแต่การ์ตูนออกหนังสือเรียนไม่อ่านออกคันมันไม่เข้าหัว ไม่เข้าหัวเลยถ้าเป็นหนังสือเรียนมันไม่ ไม่เข้าหัวเลเข้าหัวยคือมันไม่ได้สนใจไม่แล้วมันคือเอมันอเราก็ต้องไม่สนุกอ่ะเดี๋ยวนะมองในเรื่องตอนว่าเขาเป็นเด็กด้วยเนาะเขาไม่ได้คิดอะไรเยอะตอนนั้นอืเขายังตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรใครเป็นคนไม่ได้ไปคิดถึงอนาซ่อมนะคตการ์อะไรนะ ดนี่แหละซ่อมอะไรการ์ดใช่ไหมออกัสนี่กี่แหละซ่อมแล้วซ่อมอีรอบนะกแต่การ์ด 3 รอบใช่ไหมไม่รู้กี่ตัวตอนนั้นที่มาซ่อมเอหลายตัวอแต่แต่คือคือมันเรียนอย่างมึงให้กูคนเดียวซ่อมอยู่คนเดียวเลยคืออายุเท่านั้นเอาจริงๆบางคนมันยังไม่ได้คิดถึงอนาคตเลยมันไม่ได้คิดอืมเลยมันเอาแค่ปัจจุบันเออแล้คือวโอ้โหเราด้วยความเป็ได้แค่เป็นนเด็กห่วงไงด้วยความเป็นเด็กอันนี้คือเอาจริงๆถ้าเรามองในมุกเราในยุคนั้นเราก็ม.4 ม.5บางทีเราก็อ๋อยังไม่ได้คิดเลยนะไม่ว่าไม่ไม่ไม่จะเรียนอะไรยังเต็มแม็กซ์อยู่เลยคิดแล้วค่ะคิดไม่คิดค่ะเพราะรู้ตัวเองแล้วว่าจะนี่ไงก็ไปทางไหนคือเป็นคนอีกส่วนหนึ่งไง เออ ก็ถึงบอกอ๋อก็ถึงบอกว่าส่วนอีเด็กพวกเนี้ยมันก็คือส่วนที่เหมือนลุงนี่ไงยังไม่ได้คิดเอเลยว่าจะอคิดค่ะเรียนอะไรถ้าไม่คิดค่ะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าฉันชอบอะไรนึกออกปะไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าชอบอะไรแต่ฉันต้องเรียนจะต้องไปก่อนเพราะว่าเรียนไว้ก่อนในห้องมันแข่งกันอ๋อของฉันชิลค่ะ พอเพื่อนฉันทุกคนทั้งใช่กองฉันอยู่พร้อมถูกกันเลยค่ะไม่งั้นจะหลุดมึงเนี่ยสอบได้ที่หนึ่งเหรออีกคนนี้สอบได้ที่หนึ่งเก่ง จริง แค่นี้แหละจบไม่ได้สนใจเลยกูจะได้ที่เท่าไหร่กูจะได้คะแนนเท่าไหร่กูจะเกินมีนไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่สนใจเลยตอนนั้นตอนฉันนั้นคือต้องเรีต้องทำยนไว้ก่อนยังได้เหรอเจเนาะอืมก็คือเราอ๋อยังไม่ยังมันมีความสนุกในความเป็นเด็กอยู่อืมคือของหมอปยุคป้าลายอ่ะแก๊งใหญ่มากไงแล้วเสร็จแล้วก็พร้อมใจกันถึงเวลาสอบบางทีก็พร้อมใจกันลากกันไปก็จะลากอ่า กันไปจนมหาลัยได้อ่ะก็ต้คือยุคองยอม ป้ามันคือยุคไฟน a ลสกอร์ปีเดียวกันไฟน a ลสกอร์อ๋อไงประเด็นว่าเป็นยุคที่แบบเริ่มเครียดยุคเหมือนไฟน a ล EP ไหม ฮะอุ้ยของป้าเป็นแอดมิชชั่นยังเป็นโอเน็ตเอเน็ตแอดมิชชั่นอ๋อแล้วช่วงแรโอ้กๆใช่ไหมยุคแรกๆเลยใช่ไหมยุคแรกๆเลยยุคโอ้แรกโหยุคบุกเบิกยุคที่แบบรู้จักเอเน็ตกันไหมคะเด็กๆโอ้ถ้าไม่รู้จักเอเน็ตแต่มารู้จักเอ็นทานก็ถือว่าเยอะนะเด็กๆพวกนี้คือเอ็นเด็ทานบอกๆนี้หมายกลุงนั่ถึงเรานะ นคือเก่ากว่าอีกนะ เอ็นทานค่ะบอกเลยพอยุคของเราพอเวทบอกว่าโอนิดเขาเป็นใครอ่ะเอเน็ตคืออะไรเรานี่ของไม่รู้จัก ไม่เอคือแล้วอคือเหมือนกับคือป้ามันเป็นยุคที่เปลี่ยนจากยุคเจ๊จูเป็นยุคชาร์กเนี่ยเปลี่ยนจากเอ็นมาเป็นแอดมิชชั่นแล้วทุกอย่างมันงงไปหมดด้วยมันมันเป็นคือยุคที่แบบเอยุคเปลี่ยนอผ่านของป้าเป็นเออผ่านเป็นผ่านยุคเปลี่ยนผ่าน
ที่แบบยังผ้าปูคือโต๊ะสีของฟ้าลุงอยู่เป็นยุคเดิมเนาะยังใช้การเอนทานเหมือนเดิม ลุ เอ็น งอย่าบอกนะว่าลุกว่ะยุคลุงคือฟังผลในทางต้องโทรศัพท์ไปฟังผลปะ โน ไม่ค่ะไม่ค่ะ ฉันฉันเคยช่วยพี่ฉันไปโทรไปฟังอะนางไม่กล้าฟังคะแนนไงฉันฟังให้อ๋อมันเหรอหรือต้องมีว่าใช่ว่าเบอร์โทรลุงจำไม่ได้ไปนะแล้วว่าจุกมันไม่น่าจะใช่มีเน็ตให้ไปเช็คนะมันต้องโทรอย่างมันเดียวต้องไปดูประกาศแปะไว้หน้ามาแปะไว้หน้ามอเหมือนมันต้องไปดูมันคือมันยื่นคะแนนเลยอ่ะจุกสมัยลุงเหรอเอพอรู้อ แม่ยื่นจ้ะโหเจกสอบอย่างเดียวเลยจ้ะ อืมแล้วเสร็จแล้วก็ของลุงคือยื่นแปะเลหน้ามอยของลุงแล้วเสร็จแล้วก็ไปเปิดเล่มอ่ะผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านอ่ะของลุงอะยังมีแบบสอบตรงด้วยเขาเรียกอะไรนะสอบตรงกับสอบทั่วประเทศอ่ะมันจะมีสอบภูอ่ามิภาคอ่ามันจะมียื่นรอบยื่นภูมิภาคกับยื่นทั่วประเทศอย่างเงี้ยมันมี2 ครั้งไงอืมเพราะว่าลุงอ่ะลุงไปแก่ละเรียนต่างจังหวัดเนาะมันก็ภูมิภาคทีนี้ก่อนวันนี้มีซีนหนึ่งที่ชอบและชอบมากด้วยคือซีนที่ติวหนังสือกันบนเสื่อเอมอชอ๋ออบบรรยากาศชอบแบบชอบเลยชอบบรรยากาศนั้นมากเลยอ่ะคือส่วนตัวตเอากระอนเด็กๆอ่ะโดดอะนะเออเด็กๆคือเป็นคนอยู่บ้านตึกไงเลยไม่ได้เห็นภาพแบบนั้นนะแล้วพอได้มาเห็นรู้สึกดีอ่ะรู้สึกว่ามันคงจะดีเนาะถ้ามีเพื่อนมานั่งอ่านหนังสือด้วยกันแล้วแบบลมเย็นๆในยุคนั้นแล้วอ่านหนังสือไปแล้วมันไม่ได้หลับได้ว่ะไม่มีอะเหมือนกันได้คือมันก็คืออยู่ในห้องอยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ในโต๊ะกินข้าวอยู่ดีอะอืเวลานั่งอ่านหมนังสืออ่ะมันก็หนีไม่พ้นต่อไม่ให้เพื่อนมากสามารถองรวมกันก็แต่โต๊ะกินว่าข้าวอยู่ดีอ่ะนี่อยู่บ้านแสตึกไง งน้อยไปนะการอ่านหนังสือนะ ซีนนั้นนะคือส่วนตัวไม่สามารถอ่านหนังสือกับเพื่อนได้เพราะว่าจับกลุ่มปุ๊บคุยถูกถ้าอ่านต้องอ่านคนอ๋อเดียวโอใช่เจคือมันมาบังคับกันไงเพราะว่ามันจะมีไม่คือ คนเรียนอยู่แค่1 หรือ 2และอีไม่กแปคือถ้ากับดคือแบบไม่เอาหาอะไรเลยถ้ากับเพื่อนอ่ะจะไม่มีการอ่านคือจะเป็นการติวเอถามตออบกันใช่ไหมเออจะเอเพื่อนมานั่งอสอนนี่เคสนู่นนั่นอันอ่นั้นอ่ะได้แต่าถ้าเกิดว่ามานั่งอยู่ด้วยกันแล้วบอกว่าเอ้ยวันนี้มาอ่านวิชานี้กัอ่านแล้วมาไม่นั่งไม่ไม่ไม่อ่านเนี่ยไม่ได้ค่ะโนค่ะไม่ได้เริ่มแม้แต่ตัวเดียว สรุปถูกแล้ววันนี้การเพาะเนื้อเยื่อพืชไปถึงไหนไหม ฮะอืมเขาแค่เปิดหัวมาวันนี้เราจะมาติวเรื่องการเพาะเนื้อเยื่อของพืชแล้วไอ้นู่นก็หลับอ๋อไอ้นี่ก็ ก็คือได้ติวอยู่แค่อาทิตย์กับโปร2ไงใช่ อันนั้นสองคนนะคะอาจจะถึงขั้นตอนการเพาะเนื้อเยื่อสำเร็จส่วนอีกคนอื่นคือกินอย่างเดียวกินแล้วก็นอนอ๋อน่ารัมากมากปาร์ตี้แต่อืม อีพีนี้สนุกนะไดนามิกดีเล่าเนาะเรื่องใช่ดีแบบดีมากๆเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าเฉลี่ยบทให้รู้สึกแล้วกำลังดีอ่ะแล้วเอาจริงๆ EP นี้ไม่คาดคิดด้วยซ้ำว่าจะเกิดการสารภาพทุกคู่ออกมาบอกกันทุกคู่หมดเลยอืมอะไรอย่างเงี้ยอืมเฮ้ยตื่นเต้นตอนเนี้ยก็มารอดู ก็เดาต่อไม่ออรอดูกเลยนะอีพีว่าหน้าแล้วโกหนึ่งจะยังไงต่อเอคือน่าอน่าจะหวานได้1 คู่อีก2 คู่เนี่ยลูกผีลูกอีกคนมากคู่หนึ่งอะมั่นใจแล้วแหละว่านางอย่างที่เราบอกเนาะว่าเอนางหวานอมาลงสวยแน่คู่นั้นน่ะใช่ส่วนเดาอีกคู่โกนะเดาแล้วนะคู่โกโกอะเรายังไม่รู้เนี่ยว่ารีแอคของโกหนึ่งจะเป็นยังไงหลังจากที่โก2บอกไปแล้วว่ากูชอบมึงอืมอืก็ส่วนอีกน่าจะออกคู่หนึ่งคือ เวิร์ดต่อไปสำหรับส่วนอีกเจ๋งว่านะคู่หนึ่งคืออย่างที่เราบอกเลยเราไม่รู้ว่าออกัสอ่ะนางคิดอะไรเออก็อาจจะนางได้เริ่มคาดหวังนับหนึ่งก็คือค่อยๆมาดูกันว่าจะไปยังไงต่อหรือหาไม่ใช่ ยไปเลยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่น่าอีพีหน้าคือสลับเก้าอี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือตีตัวออกห่างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้อืมอืมแต่ก็เอาใจช่วยแหละแต่เอาจริงๆนะคือถ้าเกิดว่าทำให้มันแบบไม่ได้สมหวังทันทีอ่ะเออมันก็เข้าใจได้มันไม่มันต้องไม่สมหวังทันทีอะถูกแล้วไม่อืมใช่แบบว่ามันต้องค่อยๆเป็นพอบอกค่อยๆไปว่ากูเป็นคนเขียนจดหมายเราเองแหละ งั้นเรามาเป็นแฟนกันไหมอย่างเงี้ยคือมันสวยเกินอ่ะมันสวยอ่างามเกินมันก็ต้องค่อยๆไป build relationship กันไปว่าคืออย่างที่เราจะไปบอกเลยเนาะกันได้ไม่ได้คือเราก็ว่ายังไม่รู้กันอะไรเงี้ยว่าออกัสนางคิดอะไรอยู่ในหัวอะไรกับปเอระเด็นจดหอมายไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วคือเติ้ลบอกว่าจดหมายเราเองแหละมีคนฝากเรามา ยังพูดไม่จบ ก็คือเว้นวรรคได้เหี้ยมาก แสดงว่าดูหอแต๋วแตกแน่นอน ป้า เนาะก็อีแพนเค้กสมัยนั้นยังไม่มีหอแต๋วแตกค่ะ อ๋อยังไม่มีสมัยนั้นคือสตรีเหล็กค่ะถ้ายุคนั้นเนี่ยถ้าเป็นภาพยนตร์ LGBT มีเรื่องเดียวค่ะสตรีเหล็กค่ะยุคนั้นสอ่ะตีเล็กอยู่พิติกปะใช่ยุคใช่พี่ใช่ตรงตีเหล็กหนึ่งตรงเลยค่ะแป้นแล่นลึกสก็ถึกตรีเหล็กแขกเนี่ยสตรีเหล็กแรกเลยอ่ะ
เออ ลุงจำได้เพราะว่าตอนที่จะมาเรียนพิเศษลุงโดดไปดูเขาได้เอ้ยไปดูไอ้เนี่ยสตรีเล็ก อ๋อ ไม่เรียนค่ะ มันจะเอ็นติดได้ยังไงคะ ไปค่ะ ครับ ไอพิวเมจูนค่ะ อะไรคือเอพิ อ่ะ เมทูน อ๋อสติเล็กไงเอพิวเมจูนไง อ๋อ อ๋อ แก๊งสามสาวเอพิ ใช่ เนี่ยเอพิวเม งง จูน เลย ไป อยู่ ค่ะ อยู่มา ปิด พูด คลิป ถึง ค่ะ เดือนทำไม เอ วะ อ อะไรวะ งง เหมือนมา จำไม่ได้ เล่า แล้ว ความ จุก หลัง เออ การ มัน เออ ลง มาเล่า คลิ ควา ป ม ดี หลัง กว่า โอเคทุกคนก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับ EP นี้แล้วแต่เดี๋ยวเรากลับมาดูด้วยกันใน EP หน้าอีกนะครับ วันนี้ไปนะครับ สวัสดีครั สวั บ ส สวัส ดี ดี ค ค รั รับ บาย บาย